สวัสดีคนน่ารักทุกคนนะคะอยู่ในการในช่วงของวันที่แบบฝนตกนะคะแล้วบางพื้นที่ในประเทศไทยก็มีพายุเข้าด้วยส่งความห่วงใยไปยังทุกพื้นที่นะคะแล้วก็ส่งความรักไปถึงทุกคนที่กำลังเปิดดูเรื่องราวของ10คนหล่อนะคะกับบทบาทที่สุดแสนจะมีเสน่ห์ของพวกเขาสำหรับนักแสดงชายที่อยู่อย่างประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เมื่อเร็วๆนี้นะคะก็มีการโหวตผ่านทางเว็บนะคะสำหรับ10อันดับแรกตัวละครนะคะในซีรีส์จีนที่มีเสน่ห์มากที่สุดก็เป็น10อันดับในช่วงครึ่งปีแรกของปี2025โหวตมาหลายอันดับมากๆเลยนะคะแต่ว่าตามมาทั้งหมดเนี่ย10อันดับด้วยกันเราจะเริ่มจากตัวละครตัวแรกกันเลยนะคะที่นำแสดงโดยเจิงซุนซีเขาคือไปจิวซือนะคะจากซีรีส์เรื่องเคราะห์สวรรค์ทันรักเจิงซุนซีร่วมแสดงกับไปลู่นั่นเองซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคโรแมนติกนะคะบอกเล่าเรื่องราวของคัวรูเย่เซียนสีวิญญาณอมตะนะคะแล้วก็ไปจิวซือผู้ยิ่งใหญ่จากเผ่าสวรรค์เนื้อเรื่องย่อๆเนี่ยคือเดิมทีทั้งคู่เป็นคู่รักที่แบบใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่ว่าด้วยความเข้าใจผิดแล้วก็เรื่องราวบางอย่างที่ทำให้พวกเขากลายเป็นศัตรูที่มันโกรธแค้นกันมากๆและหลังจากแยกทางกันไปก็สูญเสียลูกชายแล้วก็ถูกทรมานพวกรูเย่นะคะแล้วก็ไปจิวซือก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนกับความรักและความเกลียดชังแต่กลับพบว่าพวกเขานั้นเข้าไปพัวพันกับแผนการสมคบคิดที่มันใหญ่มากกว่านี้และเมื่อเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ทั้งสองก็ทิ้งความแค้นส่วนตัวนะคะแล้วต่อสู้เคียงข้างกันเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้คนผู้ชมวิจารณ์ในเรื่องราวของเครื่องแต่งกายด้วยนะคะว่าเครื่องแต่งกายนะไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่และดูเหมือนว่าเจิงซุนซีเนี่ยหล่อน้อยกว่านะคะตอนแสดงเรื่อง Lotus Tower อีกแต่ฉากละครของพระเอกเรื่องนี้นะคะก็มุ่งเน้นไปที่เรื่องคู่รักที่มันแบบเกลียดชังกันคือเน้นเรื่องราวของดราม่ามากกว่าคอสตูมอันดับที่10นะคะสำหรับเคราะห์สวรรค์ทันรักตัวละครไปจิวซือค่ะที่นำแสดงโดยเจิงซุนซีอันดับที่9สำหรับตัวละครชายที่มีเสน่ห์มากที่สุดในซีรีส์จีนนะคะสำหรับการออนแอร์ในช่วงครึ่งปีแรกได้แก่จางหลิงเฮ่อจากซีรีส์เรื่องThe Best Thing หรือชื่อภาษาไทยนะรักเธอที่สุดเลยจางหลิงเฮ่อถือว่าเป็นหนุ่มที่ฮอตมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็เป็นขวัญใจสาวไทยและสาวจีนนะทั่วเอเชียกันเลยตอนนี้ก็กลับมาเรียกเสียงกรี๊ดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับซีรีส์จีนในแนวออกฟินโรแมนติกบอกเล่าเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับเซินซีฝานเขาเป็นผู้จัดการนะคะแผนกห้องพักโรงแรมที่เขาทำงานหนักจนป่วยเป็นโรคนอนไม่หลับหลังจากนั้นเนี่ยจึงได้ไปหาแพทย์แผนจีนจึงทำให้ได้พบกับคุณหมอหนุ่มหล่อที่ชื่อว่าเฮอซูเย่แน่นอนที่สุดนะคะนำแสดงโดยจางหลิงเฮ่อและอยู่ในอันดับที่9สำหรับตัวละครเอกชายที่มีเสน่ห์มากที่สุดในครึ่งปีแรกเรื่องราวย่อๆนะคะบอกว่าเดิมทีเนี่ยความสัมพันธ์ของระหว่างทั้งสองคนเนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ที่ความสัมพันธ์ระหว่างหมอแล้วก็คนไข้แต่ทั้งสองคนเนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้นจากการได้อาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกันและการเจอกันบ่อยๆนะคะอย่างไม่คาดคิดก็ทำให้ความรักของเซินซีฝานนะคะและเฮอซูเย่ค่อยๆก่อตัวขึ้นบทวิจารณ์นะคะก็บอกว่าในซีรีส์เรื่องนี้เฮอซูเย่นะคะที่นำแสดงจางหลิงเฮ่อนั้นดูอ่อนโยนละเอียดอ่อนแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆในความสงบเงียบของเขานอกจากนั้นซีรีส์ก็ยังให้คุณค่าทางอารมณ์เพียงพอที่แฟนๆนะคะจะติดตามสำหรับละครในแนวรักโรแมนติกซีรีส์ความยาว28 EP นะคะแล้วก็ออนแอร์ทางอาชีอีในของเรื่องก็คือสีรั่วหานนั่นเองก็ถือว่าเคมีพระนางแบบดีนะสำหรับเรื่องนี้อันดับที่9นะคะ The Best Thing ค่ะสำหรับพระเอกเฮอซูเย่อันดับที่8ตัวละครที่นำแสดงโดยฐานเจียนซือนะคะแฟนๆก็โหวตให้เป็นตัวละครชายที่มีเสน่ห์มากที่สุดสำหรับในครึ่งปีแรกของซีรีส์จีนที่ออนแอร์ในช่วงปี2025กับซีรีส์ที่ชื่อว่าปาฏิหาริย์หัวใจกำไลสื่อรักเรื่องนี้ว่าไม่ได้ดูไปประมาณ 3-4 ตอนนะคะยังไม่มีเวลาที่จะดูต่อก็เป็นซีรีส์ที่แบบน่ารักมากๆคือพล็อตเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากนางเอกของเรื่องคือหลี่หลานตีนะคะก็เป็นเรื่องราวการถ่ายทอดความรักของซูเฉิงเฉิงหญิงสาวที่สามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเธอแบบได้ในสถานการณ์ต่างๆและเธอก็ได้พบกับถังฉีนะคะที่รู้สึกประทับใจในหลายตัวตนที่มาจากการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเฉิงเฉิงโดยที่ไม่รู้เลยว่าทั้งหมดคือคนเดียวกันในตอนที่ซีรีส์เรื่องนี้นะที่ชื่อภาษาอังกฤษคือ Filter เนี่ยออนแอร์ก็ได้รับความนิยมมากๆค่ะฐานเจียนซือนะคะกับบทบาทที่เป็นแพทย์ที่แบบมีความฉลาดในช่วงแรกก็ถูกดึงดูดนะคะด้วยความแบบเมตตาและความกล้าหาญของนางเอกของเรื่องแต่ต่อมานะคะก็แอบชอบแล้วก็มีความพัวพันกันมีความเจ็บปวดในหัวใจเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็สนุกสนานมากๆเพราะว่านางเอกก็จะเปลี่ยนร่างแบบไปได้เรื่อยๆบทวิจารณ์ก็บอกว่าฐานเจียนซือเนี่ยแสดงได้น่ารักมากซีรีส์ความยาว32 EP นะคะแล้วก็ออนแอร์ทาง Tencent Video ค่ะ
ทานเจี้ยนซื่อค่ะอันดับที่ 8 สำหรับบทบาทของถังฉีอันดับที่ 7 นะคะเอารุ่ยเพิงถือว่าในช่วงของปี 2024 ปลายปีแล้วก็มาถึงปี 2025 เนี่ยเขาก็มีงานชุกแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆด้วยสำหรับบทบาทที่เป็นแฟนนะคะโหวตเขาอยู่ในลำดับที่ 7 เป็นบทบาทจากซีรีส์เรื่องตำนานรักสวรรค์จันทราออนแอร์ในช่วงต้นปีเลยนะคะในช่วงของวันที่ 7 มกราคมซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคโรแมนติกนะคะดัดแปลงจากนิยายจีนของซิงหลิงบอกเล่าเรื่องราวของเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งที่ชื่อว่าไปซัวบังเอิญได้พบกับฟานเย่เขาเป็นเทพอสูรผู้ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็ระหว่างที่ตามหาความเป็นเซียนเนี่ยทั้งสองก็เริ่มต้นที่จะรู้จักกันโดยเหตุการณ์ที่มันแปลกประหลาดแล้วก็ร่วมมือกันที่จะกำจัดปีศาจด้วยในที่สุดเนี่ยก็ได้ครองรักกันเอารุ่ยเพิงนะคะบทบาทของฟันเย่ค่ะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยได้รับความสนใจตั้งแต่ฟอร์มทีมนักแสดงแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของเอารุ่ยเพิงกับบทบาทที่เขาแสดงเป็นราชาปีศาจเนี่ยได้รับความสนใจมากๆโดยเฉพาะคอสตูมของเขารวมถึงการแสดงที่แบบมีเสน่ห์เขาเป็นราชาปีศาจที่แบบสุดโต่งนะคะแล้วก็ดูเย็นชาแล้วก็ดุร้ายคือโดยนิสัยเมื่อนางเอกนี่ตกอยู่ในอันตรายเขาก็กลายเป็นคนแรกนะคะที่ยืนอยู่ต่อหน้าเธอแล้วก็ช่วยเหลือส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะพี่น้องก็ติดตามกันได้สำหรับตำนานรักสวรรค์จันทราซีรีส์ออนแอร์ทางอาชีเอียความยาว40 EP ด้วยกันอารี่เพิงแล้วก็ไปลูนะคะอันดับที่ 7 นะคะสำหรับตัวละครชายที่มีเสน่ห์มากที่สุดในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2025 ฟานเย่อันดับที่ 6 นะคะสำหรับตัวละครที่นำแสดงโดยซินหยุนไหลกับบทบาทที่ชื่อว่าฟู่หวินซีซีรีส์เรื่องดังเลยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ The Glory สตรีชั้นค่าหาได้ยากยิ่งซีรีส์จีนที่นำแสดงโดยเฉินตูหลิงนะคะดัดแปลงบทจากนิยายจีนของนักเขียนซานชาเคอร์บอกเล่าเรื่องราวของจังหันเยี่ยนนะคะนางเอกของเรื่องที่นำแสดงโดยเฉินตูหลิงเนี่ยเป็นหญิงสาวที่ถูกพ่อแม่ทิ้งตั้งแต่ยังเล็กและเธอก็เติบโตขึ้นมาในชนบททางตอนใต้เมื่อโตขึ้นนี่เธอกลับมายังเมืองหลวงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้รับความสนใจนะจากพระเอกของเรื่องที่ชื่อว่าฟู่อินซีคุณชายตระกูลที่ร่ำรวยที่ตั้งใจจะแต่งงานกับหญิงสาวที่แบบมีความสามารถแล้วก็ซื่อสัตย์ซึ่งจานหันเยี่ยนเนี่ยคือผู้หญิงที่ฟู่อินซีหมายตาไว้หลังจากที่รู้จักกันมากขึ้นนะทั้งสองก็ค่อยๆตกหลุมรักกันหันเยี่ยนนี่ก็ได้คืนดีกับแม่ของเธอด้วยนะคะในเรื่องย่อๆก็คือเรียกคืนความสัมพันธ์แม่ลูกกลับมาได้ดังเดิมพร้อมกับได้รับความรักจากครอบครัวของฟู่อินซีเพลงของเรื่องนะคะที่เป็นแฟนนั้นโหวตว่าเป็นนักแสดงชายนะคะกับบทบาทที่มีเสน่ห์มากที่สุดในช่วงครึ่งปีแรกอยู่ในอันดับที่ 6ซินหวินหลายค่ะกับบทบาทของฟู่หวินซีโดยกอรี่นั้นเป็นซีรีส์ที่มีความยาวทั้งหมด30 EP ด้วยกันนะคะแล้วก็ออนแอร์ทาง Tencent Videoบทความนะคะก็บอกว่าเขาแสดงเรื่องนี้เนี่ยดูมีเสน่ห์แล้วมันรวมถึงพล็อตเรื่องเนี่ยมันน่าสนใจด้วยมุมกล้องก็สวยงามเสื้อผ้าก็สวยงามการถ่ายทอดภาพเนี่ยมันเป็นออกมาลักษณะคุณภาพชั้นสูงแล้วซินอื่นหลายนะคะก็ยังค่อยๆปรากฏตัวในซีรีส์เรื่องใหญ่หลายๆเรื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเหมือนค่อยๆพัฒนาบทบาทของตัวเองด้วยและสำหรับในเรื่องนี้เขาก็ยังรับบทบาทเป็นนักแสดงนำนะคะก่อนหน้านั้นในช่วงปี 2024 เขาก็ได้แสดงเป็นพระรองด้วยนะคะกับซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์ซึ่งเจ้าลี่อิงนั้นเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็แสดงเป็นนางเอกด้วยสำหรับซีรีส์จีนเรื่องปัตตภีไร้พ่ายกับบทบาทของหมอฟางเซียนหวินหลายนะคะก็เกิดวันที่ 22 กันยายน ปี 1994 นะคะปัจจุบันเขาอายุ30 ปีค่ะเข้าสู่ท็อป5แล้วค่ะสำหรับตัวละครเอกชายนะคะหรือว่าพระเอกในซีรีส์จีนนะคะกับบทบาทที่แฟนๆนั้นบอกว่ามีเสน่ห์มากที่สุดสำหรับซีรีส์จีนที่ออนแอร์ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2025 นั่นคือบทบาทนะคะเจียงชางหยางค่ะจากซีรีส์จีนนะคะเรื่องงามบุพภาสกุณาบทบาทนี้นำแสดงโดยหลี่เซียนนางเอกของเรื่องหยางจือนั่นเองนะคะงามบุพภาสกุณาเป็นซีรีส์จีนที่ออนแอร์ในช่วงของต้นปีเลยนะคะวันที่ 7 มกราคมทางหุนอันทีวีนะคะและแมงโก้ทีวีความยาวทั้งหมดเนี่ย32 EP ด้วยกันซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคนะที่ดัดแปลงจากบทบาทนิยายจีนนะของนักเขียนนะคะอี้เฉียนจงบอกเล่าเรื่องราวของเฮอเว่ยฟางนะคะบุตรสาวพ่อค้าที่เธอได้รับการช่วยเหลือนะคะจากเจียงฉางหยางเขาเป็นขุนนางที่มีความโลภมากๆแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยได้แต่งงานกันภายใต้การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์บางอย่างกระทั่งทั้งสองคนเนี่ยได้แยกขาดจากกันต่อมาได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเฮอเว่ยฟางนั้นอาศัยทักษะอันยอดเยี่ยมของเธอนะคะในการปลูกดอกโบตันอันนี้คือเรื่องราวย่อๆดอกโบตันนี่เป็นดอกไม้ที่มันหายากมากๆนางเอกมีความฉลาดนะแล้วก็ทำธุรกิจของเธอแล้วร่วมมือกับพระเอก
เจียงชังหยางหลี่เซียนนั้นก็ได้รับคำชื่นชมนะคะกับบทบาทนี้ค่ะว่าเหมาะกับเขามากๆในซีรีส์นะคะเรื่องก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยมีบางเรื่องนะคะหลี่เซียนถูกต่อว่าด้วยว่าอาจจะดูไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ในการสวมใส่ชุดในแนวย้อนยุคแต่ว่าในเรื่องนี้นะคะเขาแบบดูหล่อมากๆบทบาทของเจียงชังหยางนอกเหนือจากนั้นนะคะโดยพื้นเพของตัวละครเนี่ยบทบาทก็ยังมีความน่าสนใจด้วยภายใต้ใบหน้าที่ดูอาจจะเย็นชาแต่ว่าเขาก็มีหัวใจที่มีเมตตาเนี่ยซ่อนอยู่และบางครั้งก็ยังให้ความน่ารักมากๆด้วยสำหรับการแสดงออกของเขาบทวิจารณ์เนี่ยก็บอกว่าเขามีความสดใสเป็นพิเศษเลยแหละสำหรับบทนี้และเต็มไปด้วยทักษะที่มันดูกระฉับกระเฉงในช่วงเวลาที่มันเกิดความวิกฤตขึ้นคือดูมีเสน่ห์มากๆอันดับที่5นะคะหลี่เซียนค่ะเจียงชังหยางอันดับที่4นะคะหลิวหวีหนิงนักแสดงชายนะคะที่ถูกโหวตค่ะในบทบาทของเขาที่เขาแสดงเนี่ยว่ามีเสน่ห์มากที่สุดนะคะในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2025 อันดับที่4นะคะบทบาทของเว่ยเซาซีรีส์จีนนะคะเรื่องประปักษ์จำนนก็เป็นซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคความยาวเนี่ย36 EP ด้วยกันออนแอร์ทาง Tencent Video กับบทบาทนะคะของคุณชายเว่ยแห่งสกุลเว่ยนะคะแล้วก็เป็นแม่ทัพใหญ่เขาเองก็มีความเครียดแค้นแล้วก็เกลียดนะคะสกุลของนางเอกก็คือสกุลเฉียวทำให้เขาแบบทำไม่ดีกับเธอเลยคือ2คนนี้ต้องมาแต่งงานกันความสัมพันธ์มันเลยเต็มไปด้วยความเกลียดชังบทบาทนี้เขาแสดงออกมาได้อย่างดีเลยนะคะทั้งดูแบบดื้อรั้นเย็นชาแต่ตอนท้ายก็ตกหลุมรักนางเอกอยู่ดีนางเอกนำแสดงนะคะโดยซ่งจูเอ๋อกับบทบาทของเสี่ยวเฉียวนะคะหญิงสาวที่แบบงดงามมาจากสกุลเฉียวเธอก็แต่งงานแทนพี่สาวของเธอเองเพราะว่าพี่สาวเนี่ยคือมีคนรักอยู่แล้วนะคะตามเนื้อเรื่องที่เราดูนี่แหละเธอก็เลยต้องแต่งงานการแต่งงานของเธอมันเป็นการแต่งงานเหมือนเชื่อมสัมพันธไมตรีตอนแรกเนี่ยดูเธอถูกกดขี่ข่มเหงเนี่ยช่วงหลังก็หวานเลยนะคะเมื่อพระเอกเนี่ยตกหลุมรักเธอประปักษ์จำนนนะคะก็เป็นซีรีส์จีนที่โรแมนติกดราม่านะคะย้อนยุคบอกเล่าเรื่องราวของ2ตระกูลนะที่ต้องมาแต่งงานกันเพื่อที่จะผูกเชื่อมสัมพันธไมตรีต่อกันแต่ก็มีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมากมายนะคะโดยนอกเหนือจากพล็อตเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะบีบคั้นแล้วก็ยังมีเหล่านักแสดงนะคะที่มากความสามารถอยู่ในเรื่องนี้เพียบไปหมดเลยแน่นอนที่สุดนะพระเอกของเรื่องซึ่งก็เป็นแรงดึงดูดจริงๆหลิวหวีหนิงซีรีส์จีนที่ดัดแปลงจากนิยายจีนนะคะชื่อเดียวกันค่ะของเพิงหลายเคอร์อันดับที่4นะคะหลิวหวีหนิงค่ะเว่ยเซาอันดับที่3ค่ะเติ้งเหวยกับบทบาทของซูอี้ซุยซีรีส์จีนค่ะในแนวย้อนยุคแฟนตาซีเรื่อง Love of the Divine Tree อาจารย์มารหวนพบเติ้งเหวยนะคะกับซีรีส์จีนเรื่องนี้เนี่ยแฟนๆก็เฝ้ารอคอยซีรีส์จีนที่บอกเล่าเรื่องราวของมู่ซิงเกอร์นะคะที่ผนึกจิตวิญญาณให้กับลูกศิษย์ที่ชื่อว่าซูอี้ซุยและทำให้เธอนั้นถูกเข้าใจผิดว่าเป็นปีศาจแล้วก็ถูกลอบสังหารโดยซูอี้ซุยนะคะที่ได้รู้ความจริงก่อนที่มู่ซิงเกอร์จะตายเนี่ยเขาก็เผชิญกับอันตรายแบบทุกรูปแบบเพื่อที่จะช่วยนางเอกของเรื่องนะคะคือมู่ซิงเกอร์เนี่ยให้ได้เกิดใหม่ในเรื่องย่อๆนะคะก็บอกว่า20 ปีต่อมาเนี่ยมู่ซิงเกอร์กลับชาติมาเกิดนะคะเป็นเสียนรันซูอี้ซุยนะคะก็จึงรับนะคะหญิงสาวคนนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ภายใต้การปกครองมาเป็นลูกศิษย์แล้วก็สาบานว่าเขาจะปกป้องเธอไปตลอดชีวิตนางเอกของเรื่องคือซิงหานจือค่ะที่มารับบทบาทมู่ซิงเกอร์เติ้งเหวยก็ได้รับคำชื่นชมมากๆค่ะสำหรับการแต่งตัวในชุดย้อนยุคบอกว่าหล่อเหลาแล้วก็งดงามมากๆจากซีรีส์หลายๆเรื่องที่ผ่านมาและการแสดงในเรื่องนี้ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีด้วยนะคะบอกว่าการแสดงของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความละเอียดอ่อนและเขาแสดงออกทางสายตาได้อย่างดีที่สุดคือมีความรักแต่ไม่แสดงออกทางคำพูดแสดงออกทางสายตาดูหล่อเหลาแล้วก็ดูดีมากๆค่ะสำหรับในเรื่องนี้และเครื่องแต่งกายก็ดูเหมาะกับเขาจริงๆเติ้งเหวยนะคะอันดับที่3ค่ะ Love of the Divine Tree อาจารย์มารหวนพบบทบาทของซูอี้ซุยอันดับที่2นะคะสำหรับบทบาทที่แฟนๆนั้นโหวตว่ามีเสน่ห์มากที่สุดในครึ่งปีแรกของปี 2025 ผ่านทางเว็บโป๋นะคะบทบาทของจ้างไห่นำแสดงโดยเซียวจ้านนะคะสำหรับซีรีส์จีนเรื่องตำนานจ้างไห่ต้องถือว่าเป็นซีรีส์จีนนะคะที่สร้างกระแสได้แบบโหถล่มทลายมากๆแล้วแบบก็ได้ดูด้วยดีมากจริงๆตั้งแต่ตอนแรกไปเลยนะคะนักแสดงที่ฟอร์มทีมมาเนี่ยแต่ละตัวคือมันใช่กับบทบาทนั้นจริงๆเซียวจ้านบทบาทจ้างไห่นะคะจางจิ้งอีค่ะบทบาทนางเอกของเรื่องนี้นอกจากนั้นทัพนักแสดงสมทบแต่ละคนนะคะแสดงดีมากและส่วนตัวของเซียวจ้านเองนะคะบทบาทจ้างไห่ก็ได้รับคำชื่นชมอย่างมากที่สุดเขาแสดงออกนะคะในส่วนของสายตาในส่วนของใบหน้านะคะรีแอคต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากจริงๆคือบทบาทของจ้างไห่ตัวละครเนี่ยจะเพิ่มความแบบร้ายขึ้นแบบเรื่อยๆ
มีทั้งความร้ายแล้วก็ความน่ารักอยู่ในตัวแล้วคอสตูมในเรื่องนี้ก็ได้รับคำชื่นชมด้วยนะคะถือว่าเป็นซีรีส์จีนแห่งปีเลยทีเดียวหลังจากซีรีส์จีนนะคะเฉินชิงลิ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทของเซียวจ้านที่แบบระเบิดออกมาดังเป็นพลุแตกนะอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวบทบาทของจ้างไห่นะที่วางแผนแก้แค้นนานนับหลายปีสำหรับครอบครัวของเขานะที่ถูกสังหารในคืนเดียว14ศพด้วยกันเรื่องราวของการแก้แค้นของเขานะคะเขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะแก้แค้นให้กับครอบครัวคือไม่กลัวแม้แต่ว่าตัวเองจะตายบทบาทที่มันมีเสน่ห์มากจริงๆนะคะแล้วน่าค้นหาและมีหลายมิติมากๆเขายอมรับทุกสิ่งทุกอย่างนะทั้งการถูกทรมานจะเจ็บปวดจะสาหัสหนักหนาแค่ไหนก็ไม่เคยที่จะแบบร้องขอชีวิตเป็นตัวละครหนึ่งที่แบบมันมีเสน่ห์มากๆหาจ้างไห่มีความฉลาดมากๆด้วยซีรีส์ความยาว40 EP นะออนแอร์ทาง CCTV แล้วก็โยคูเซียวจ้านบทบาทของจ้างไห่นะคะหรือว่าจื้อหนูค่ะแล้วก็นางเอกของเรื่องจางจิ้งอีค่ะบทบาทของเสียงอันถูนอกจากนั้นยังมีโจชีนะคะมีหวงเจี๋ยมีเหลียงเฉานักแสดงสมทบแบบเยอะมากๆคะแนนวิจารณ์ที่โตป้านก็ดีด้วยนะคะอีกหนึ่งบทบาทที่ได้ใจเรามากๆสำหรับบทบาทของจ้างไห่กับเซียวจ้านอยู่ในอันดับที่2นะคะสำหรับตัวละครที่มีเสน่ห์มากที่สุดในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2025 จากการโหวตนะคะในโพลที่เวยปัวและมาถึงอันดับที่1เรินเจียรุนนะคะจากซีรีส์จีนเรื่องล่าปีศาจพิฆาตรักหรือว่า The Demon Hunters Romance เป็นซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคแฟนตาซีนั่นเองนะคะเขานำแสดงเป็นนักล่าปีศาจที่ชื่อว่าเซียนเย่นางเอกของเรื่องนี้ชื่อว่าปันเซียนะคะก็นำแสดงโดยซ่งจือเรื่องราวย่อๆนี่ก็บอกว่าพระเอกของเรื่องนะคะเซียนเย่นักล่าปีศาจเนี่ยที่มีภูมิหลังที่ลึกลับแล้วก็ปันเซียนะหญิงสาวที่มีไหวพริบดีทั้งสองคนนี้ต้องร่วมกันไขคดีประหลาดที่ยังแบบไม่คลี่คลายในโลกที่มนุษย์และก็ปีศาจอาศัยอยู่ร่วมกันและเพื่อที่จะปกป้องบ้านเมืองของพวกเขานะคะจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยความลึกลับต่างๆก็เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาเนี่ยค่อยๆถูกเปิดเผยพร้อมกับเรื่องราวความรักที่แบบมันแสนโรแมนติกก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นด้วยนอกจากนั้นนะความลับของเซียนเย่ที่ถูกเปิดเผยออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยถ้าไม่ได้หลายครั้งพวกเขาต้องห่างๆกันไปสุดท้ายพวกเขาก็ได้ค้นพบว่าปั้นเซี่ยเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขความลับของพระเอกเรื่องนี้บทวิจารณ์นะคะก็บอกว่าสำหรับในเรื่องนี้นะคะเหรินเจียหลุนก็มาในเครื่องแต่งกายที่หลากหลายรูปแบบด้วยกันแต่ก็ดูดีมากๆสำหรับคอสตูมของเขาในชุดของนักล่าปีศาจที่เย็นชาแต่ก็ต้องแบกรับภาระด้วยความเจ็บปวดหลายๆอย่างต้องแสดงกับผู้คนนะคะที่เป็นผู้คนปกติแล้วก็เป็นสัตว์ประหลาดด้วยในตัวคือเป็นปีศาจนอกจากนั้นนะเขายังใช้อาวุธจับปีศาจมีทั้งปีศาจที่ดีแล้วก็ไม่ดีปีศาจบางตัวนี่ก็อาศัยร่วมอยู่กับมนุษย์เนี่ยในเนื้อเรื่องนะเป็นแบบนี้เป็นละครที่ดูมีความขัดแย้งกันนะคะสำหรับใน2ตัวละครและเหรินเจียหลุนนะคะก็ตีบทบาทได้แตกกระจุยสำหรับในเรื่องนี้มีทั้งความสนุกสนานนะคะความหล่อแล้วก็ความน่ารักของเนื้อเรื่องด้วยระหว่างพระนางของเรื่องซีรีส์ความยาว36 EP นะคะออนแอร์ทางอ้ายฉีอีเหรินเจียหลุนนะคะบทบาทของเซียนเย่อยู่ในอันดับที่1นะสำหรับตัวละครชายที่แฟนๆนะคะซีรีส์ในเว็บปอนะโหวตให้อยู่ในอันดับที่1ค่ะอันนี้คือในครึ่งปีแรกนะคะเพราะว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็มีซีรีส์ที่พระเอกนะคะบทบาทดีๆเนี่ยออนแอร์กันหลายเรื่องมากๆไม่ว่าจะเป็นหยางๆนะคะจากซีรีส์จีนเรื่องคัมภีร์วิถีเซียนเฉินเฟยหวีนะคะจากซีรีส์จีนค่ะวาสนาปลาเค็มแล้วก็อีกหลายๆเรื่องด้วยกันนะคะซีรีส์จีนก็โหเยอะมากๆก็ถือว่าเป็นบทบาทที่แฟนๆนั้นให้ความสนใจทั้งในแนวย้อนยุคแล้วก็แนวปัจจุบันนะคะแล้วขอแสดงความยินดีกับทั้ง10ท่านด้วยนะคะทั้ง10บทบาทแล้วก็10นักแสดงที่รับบทบาทนะคะแต่ละบทบาทออกมาได้อย่างดีเยี่ยมสำหรับตัวละครชายนะนักแสดงชายกับบทบาทของพวกเขานะคะในซีรีส์แต่ละเรื่องในช่วงครึ่งปีแรกที่มีการออนแอร์นะคะสำหรับซีรีส์จีนแต่ละคนนะก็สุดยอดกันไปเลยค่ะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเรื่องราวของตัวละครชายที่แฟนๆโหวตว่ามีเสน่ห์มากที่สุดนะคะในช่วงครึ่งปีแรกสำหรับซีรีส์ที่ออนแอร์ในช่วงปี 2025 สำหรับซีรีส์จีนนะคะก็รวมกันเลยทั้งแนวปัจจุบันและก็แนวย้อนยุคขอทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะคะมีความสุขมากๆค่ะและขอพระเจ้าอวยพรอย่างมากล้นสวัสดีค่ะ